คุณผู้ชมครับส่วนในวันนี้อีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญนะครับเช้าวันนี้จะมีพิธีเปิดงาน 250 ปี ตามรอยกองทัพเรือยกพลขึ้นบกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจากจันทบุรีสู่อยุธยาไปดูความพร้อมสำหรับบรรยากาศเช้านี้กันหน่อยนะครับกับผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดจากจังหวัดจันทบุรีคุณลลิตวดีตั้งสิริตระกูลเชิญครับค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชภายในอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามจังหวัดจันทบุรีค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นสถานที่จัดพิธีเปิดงาน 250 ปีตามรอยกองเรือยกพลขึ้นบกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจากจันทบุรีสู่อยุธยาโดยที่นี่นะคะได้เริ่มมีการเตรียมงานกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะบรรยากาศการจัดเตรียมสถานที่จัดงานพิธีเปิดงาน 250 ปีตามรอยกองเรือยกพลขึ้นบกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจากจันทบุรีสู่อยุธยาที่บริเวณอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะโดยมีการติดตั้งเต็นท์และจัดวางเก้าอี้สำหรับผู้เข้าร่วมพิธีรวมถึงมีการติดตั้งเวทีสำหรับการประกอบพิธีที่บริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะได้มีการเร่งบูรณะเรือโพ3ต้นซึ่งจอดอยู่ที่ปากน้ำจันทบุรีเพื่อให้เสร็จทันวันงานโดยล่าสุดเรือลำดังกล่าวได้ถูกบูรณะเสร็จสิ้นแล้วค่ะแต่จะไม่ได้ใช้ร่วมในกองเรือในครั้งนี้ด้วยโดยกำหนดการในวันนี้นะคะตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาจะมีการอัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจากพิพิธภัณฑ์ทหารนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีมายังอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามจากนั้นจะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการในเวลา 15 นาฬิกาและมีพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะสำหรับอู่ต่อเรือบ้านเสม็ดงามนะคะนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะเนื่องจากมีการสันนิษฐานกันว่าในอดีตเคยเป็นอู่ต่อเรือเพื่อใช้ในการกอบกู้เอกราชของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมถึงเป็นจุดเริ่มต้นของการล่องเรือไปโจมตีพม่าที่ค่ายโพ3ต้นกรุงศรีอยุธยาสำหรับที่นี่นะคะยังมีการจัดนิทรรศการประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมถึงที่วัดพลับบางกระจะนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมรวมถึงการแสดงต่างๆซึ่งก็ได้มีการรณรงค์ให้ผู้เข้าร่วมผู้เข้าร่วมงานนะคะแต่งกายย้อนยุคหรือชุดไทยโบราณเพื่อให้เข้ากับงานและสถานที่ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะซึ่งเป็นวันแรกของงาน 250 ปีตามรอยกองเรือยกพลขึ้นบกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจากจันทบุรีสู่อยุธยาค่ะซึ่งทำให้ชาวจันทบุรีนะคะที่มีความศรัทธาในพระองค์ท่านอยู่แล้วให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้ไม่น้อยค่ะซึ่งทางจังหวัดเองนะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมในจุดสำคัญหลายแห่งภายในจังหวัดด้วยค่ะครับขอบคุณคุณลลิตวดีตั้งสิริตระกูลนะครับผู้สื่อข่าวโมโน29นะครับไปติดตามบรรยากาศนะครับที่จังหวัดจันทบุรีพิธีจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับ7 นาฬิกาเนี่ยนะครับที่สัตหีบก่อนมีการอัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไปที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็ที่จันทบุรีเนี่ยนะครับที่บริเวณงานจะมีขึ้นอย่างเป็นทางการพิธีเปิดเนี่ย15 นาฬิกาวันนี้ค่ะไปติดตามกันได้นะคะไปที่จันทบุรีเนาะ